สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สองเตยแฟมิลี่นะครับผมคลิปนี้เปิดภาพบรรยากาศด้วยบรรยากาศตรงบริเวณพัทยากลางนะครับตรงลานกิจกรรมพัทยากลางนะครับที่ชายหาดพัทยานะวันนี้เขามีเดินขบวนพายมันนะครับผมตอนนี้เวลาประมาณ4:30นะครับเกือบจะ5โมงนะครับตอนนี้เราก็ยืนรอขบวนจะเดินผ่านตรงบริเวณแยกตรงนี้นะครับมุ่งหน้าเข้าที่ห้างเป็นท่านพัทยาบีชนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับช่วงประมาณ4-5 โมงเย็นนะครับที่ชายหาดพัทยาวันนี้นะวันนี้วันที่22 มิถุนายนนะครับทุกคนวันนี้พาทุกคนมาชมขบวนนะครับขบวนพาเหรดนะครับเดี๋ยวคาดว่าสักประมาณ6 โมงน่าจะมาถึงบริเวณนี้นะครับตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมายืนรอชมขบวนกันนะครับที่ชายหาดกันนะครับครับผมตอนนี้เวลาก็ประมาณ5:30นะครับขบวนก็มาถึงบริเวณแยกพัทยากลางแล้วนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะจอดรอกันนิดนึงครับผมเพราะว่าขบวนน่าจะห่างกันมากเกินไปครับวันนี้บรรยากาศริมชายหาดคนก็มายืนกันรอชมขบวนพาเหรดกันนะครับเริ่มจะแน่นนะครับนี่เป็นหัวขบวนครับเริ่มหัวขบวนเลยนะรถก็สวยคนบนรถก็สวยนะครับเจโจสปีด
โจสปีด6:20 นาทีแล้วนะขบวนก็ผ่านไปยาวพอสมควรนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะเห็นหางของท้ายขบวนเลยนะด้านโน้นนะครับมาจากพัทยาเหนือนะครับขบวนก็ยังมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะมุ่งหน้าสู่เซ็นทรัลบีชนะครับผมชมกันต่อครับ